ลุยมาดมกลิ่นปลาเลยนะไม่เคยพาไปไหนดมอะไรลูกดมอะไรลูกโด่งวิ่งมาอย่าโด่งดูแมวด้วยนะลูกโด่งดูแมวด้วยนี่โด่งอาบน้ำมาเหม็นหายเลยบอกว่านานแล้วไม่ได้อาบน้ำ